กองกำลังของรัสเซียนั้นมีการโจมตีเข้าไปในพื้นที่ของฝั่งของยูเครนอยู่หลายพื้นที่ก็คือศูนย์อุตสาหกรรมและก็โรงกลั่นน้ำมันที่รวมไปถึงห้องเก็บเชื้อเพลิงขณะเดียวกันค่ะผู้นำของรัสเซียได้มีการแถลงการณ์นะคะหลังจากที่มีการประชุมสุดยอดองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้รัสเซียนั้นพร้อมที่จะมีการผลิตขีปนาวุธพิสัยไกลและก็พิสัยกลางนาวาเอกแมทธิวโฮอดีตกัปตันนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกามองเลยว่าภาพรวมตอนนี้ความเข้มแข็งของรัสเซียนั้นมีความเข้มแข็งมากเช่นเดียวกันครับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็บอกนะครับว่าสุดท้ายแล้วรัสเซียก็ต้องเผชิญกับการหลอกลวงอีกครั้งเนื่องจากข้อตกลงทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการถอนทหารซึ่งบรรลุในอิสตันบูลนั้นถูกโยนทิ้งไปและสิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าปูตินบอกว่านั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราจึงไม่สามารถประกาศหยุดยิงได้ในตอนนี้แต่ว่าถ้าเกิดไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวการปฏิบัติการทางทหารพิเศษระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็จะเห็นว่าที่ผ่านมากองกำลังของรัสเซียนั้นมีการโจมตีเข้าไปในพื้นที่ของฝั่งของยูเครนอยู่หลายพื้นที่นะคะล่าสุดนี้กระทรวงกลาโหมรัสเซียค่ะมีการรายงานนะคะเรื่องของการปฏิบัติการและก็ยุทธวิธีรวมไปถึงการใช้โดรนกองกำลังขีปนาวุธและก็ปืนใหญ่ของกลุ่มกองกำลังรัสเซียนั้นสามารถทำลายเครื่องบินมิกซ์29ของกองทัพอากาศยูเครนแล้วก็ยังมีการโจมตีองค์กร2 แห่งก็คือศูนย์อุตสาหกรรมและก็โรงกลั่นน้ำมันที่รวมไปถึงห้องเก็บเชื้อเพลิงซึ่งประเด็นตรงนี้แหละค่ะคือในส่วนของการจัดหาชิ้นส่วนทางทหารให้กับกองทัพของยูเครนขณะที่โดรนสอดแนมของรัสเซียนั้นได้มีการบันทึกภาพเกี่ยวกับการโจมตีที่เกิดขึ้นที่โรงเก็บน้ำมันในหมู่บ้านเซเลซินาที่อยู่ห่างจากเมืองโปรตาวาตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดเชื้อเพลิงที่ถูกจ่ายให้กับกองทัพกลุ่มใหญ่หลายกลุ่มของยูเครนขณะเดียวกันค่ะผู้นำของรัสเซียได้มีการแถลงการณ์นะคะหลังจากที่มีการประชุมสุดยอดองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ประเด็นเรื่องแรกเนี่ยกรณีที่มีการลงนามสนธิสัญญา INF เมื่อปี 1987 ที่ห้ามทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพโซเวียตผลิตแล้วก็ติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลและก็ขีปนาวุธร่อนหลังจากที่สหภาพโซเวียตนั้นล่มสลายไปกลายเป็นรัสเซียเองเนี่ยยึดคำมั่นสัญญามาโดยตลอดจนถึงปี 2019 สหรัฐอเมริกาถอนตัวจากสัญญานี้ล่าสุดนี้นะคะทางการของรัสเซียเองก็ประกาศว่ารัสเซียนั้นพร้อมที่จะมีการผลิตขีปนาวุธพิสัยไกลและก็พิสัยกลางเนื่องจากว่าเมื่อสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากสนธิสัญญานี้แล้วก็หมายความว่ารัสเซียเองก็มีสิทธิ์ในการเริ่มงานวิจัยการพัฒนาแล้วก็การผลิตในอนาคตด้วยส่วนประเด็นเรื่องของการที่สหรัฐอเมริกาได้มีการส่งกำลังหรือว่าเรื่องของอาวุธไปให้กับทางการของยูเครนนาวาเอกแมทธิวโฮอดีตกัปตันนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกามองเลยว่าภาพรวมตอนนี้ความเข้มแข็งของรัสเซียนั้นมีความเข้มแข็งมากไม่ว่าจะเป็นข้อได้เปรียบเรื่องของอาวุธเรื่องของเสริมกองทัพขณะเดียวกันถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับกองทัพสหรัฐนาวาเอกแมทธิวเขามองว่าสหรัฐอเมริกานั้นไม่สามารถที่จะยื้อหรือว่าต่อสู้ได้ค่ะก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้เนี่ยครับบรรดาผู้บัญชาการระดับสูงของกองทัพยูเครนก็บอกนะฮะว่าการส่งทหารยูเครนไปฝึกเนี่ยกับตะวันตกเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรมากนักเพราะว่าตะวันตกนั้นเนี่ยไม่เคยเจอสงครามในสมรภูมิรบจริงฝึกได้แค่เหมือนฝึกทหารเกณฑ์คือฝึกได้แค่เบื้องต้นเท่านั้นแต่เวลาไปเจอในสนามรบจริงเนี่ยนะอย่างกองกำลังของรัสเซียนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านทานได้นะครับเช่นเดียวกันครับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็บอกนะครับว่ารัสเซียเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีความไว้วางใจยูเครนมากนักนะครับซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าข้อตกลงที่มีการบรรลุที่คาซัคสถานเนี่ยนะครับเมื่อปี 2022 เพื่อถอนทหารรัสเซียออกจากยูเครนแต่ไม่มีการตอบรับจากยูเครนสุดท้ายแล้วรัสเซียก็ต้องเผชิญกับการหลอกลวงอีกครั้งเนื่องจากข้อตกลงทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการถอนทหารซึ่งบรรลุในอิสตันบูลนั้นถูกโยนทิ้งไปและสิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าปูตินบอกว่านั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราจึงไม่สามารถประกาศหยุดยิงได้ในตอนนี้แต่ได้หวังว่าฝ่ายตรงข้ามจะดำเนินการในเชิงบวกบางอย่างได้เราไม่สามารถปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามใช้ประโยชน์จากการหยุดยิงเพื่อปรับปรุงตำแหน่งติดอาวุธให้กับตัวเองเสริมและเติมกำลังทหารด้วยการระดมพลและเตรียมพร้อมที่จะดำเนินการความขัดแย้งด้วยอาวุธต่อไปได้นอกจากนี้ตนไม่ต้องการเจรจาผ่านคนกลางด้วยโดยเรานั้นสนับสนุนการเจรจาโดยตลอดเราไม่เคยละทิ้งการเจรจาแต่คำถามเดียวคือดูเหมือนว่าความขัดแย้งไม่น่าจะยุติได้ด้วยการช่วยเหลือของคนกลางและการผ่านคนกลางเท่านั้นปูตินระบุด้วยว่าการพูดคุยใดๆที่เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในการเจรจาเชิงสร้างสรรค์กับสหรัฐสำหรับตนแล้วดูเหมือนว่าทุกคนที่นี่และคนทั่วไปที่ติดตามสถานการณ์เกิดขึ้นและเข้าใจว่าวันนี้ยังเป็นไปไม่ได้เราต้องรอการเลือกตั้งในสหรัฐและเข้าใจสภาพของฝ่ายบริหารในอนาคตเราต้องพร้อมสำหรับสิ่งนี้
รวมถึงยังมีเรื่องที่บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีกำลังบอกว่าเขาพร้อมต้องการหยุดสงครามในยูเครนทำให้เราถือว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจริงจังแน่นอนว่าตนไม่คุ้นเคยกับข้อเสนอที่เป็นไปได้ของเขาว่าเขาจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไรแต่ตนไม่เคยสงสัยเลยว่าเขาหมายถึงมันอย่างจริงใจและเราก็สนับสนุนสิ่งนี้นะครับก่อนที่ออกมาพูดนั้นเนี่ยปูตินก็กล่าวในที่ประชุมนะครับว่ารัสเซียกับยูเครนอาจใช้ข้อตกลงเบื้องต้นที่บรรลุการเจรจาในอิสตันบูลในช่วงต้นของความขัดแย้งเป็นพื้นฐานสำหรับการเจรจาต่อไปรัสเซียนั้นไม่เคยปิดประตูการเจรจาซึ่งแตกต่างจากยูเครนข้อตกลงอิสตันบูลนั้นยังไม่หมดไปแต่ได้รับการลงนามโดยหัวหน้าคณะเจรจาของยูเครนแล้วซึ่งเห็นได้ชัดว่าหมายความว่ายูเครนพอใจกับข้อตกลงเหล่านั้นครับขณะเดียวกันนะคะจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาติตะวันตกเองนั้นได้มีมาตรการคว่ำบาตรไปที่รัสเซียนะคะเป็นระยะเวลากว่า2 ปีด้วยกันแล้วก็ความคาดหมายหรือว่าเป้าหมายเนี่ยก็ต้องการที่จะทำลายเศรษฐกิจของรัสเซียแต่ถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขทั้งของรัสเซียเองหรือว่าธนาคารโลกเองก็ตามเนี่ยจะเห็นว่ามันสวนทางกันกับเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรที่ชาติตะวันตกนั้นมีต่อรัสเซียล่าสุดนี้นะคะธนาคารโลกหรือว่า World Bank ได้มีการประกาศอัปเกรดรัสเซียจากเดิมเนี่ยที่รัสเซียเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางกลายเป็นว่าตอนนี้รัสเซียเป็นประเทศที่มีรายได้สูงทั้งกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัสเซียหรือแม้กระทั่งการขยายตัวของกิจกรรมทางทหารในปีที่ผ่านมาเองก็ตามอย่างปีที่แล้วเนี่ยพลเมืองรัสเซียนั้นมีรายได้เฉลี่ยสูงถึง 14,250 ดอลลาร์สหรัฐต่อหัวเมื่อวัดตามรายได้ประชาชาตินะหรือแม้กระทั่งมูลค่าการค้าของรัสเซียนั้นก็ขยับเพิ่มขึ้น 7% ในปีที่ผ่านมากิจกรรมในภาคการเงินการก่อสร้างเติบโต 6.6%ตามลำดับนะคะขณะที่ถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องของ GDP ที่แท้จริงเนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้เองเศรษฐกิจของรัสเซียทำให้พลเมืองชาวรัสเซียที่เคยมีฐานะยากจนสามารถลืมตาอ้าปากได้นอกจากการอัปเกรดของรัสเซียแล้วเนี่ยนะคะทางด้านของ World Bank ยังมีการอัปเกรดให้กับบัลแกเรียและก็ปาเลาเนี่ยถูกเลื่อนจากสถานะประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนไปทางสูงกลายเป็นประเทศที่มีรายได้สูงส่วนยูเครนตอนนี้เองก็ถูกอัปเกรดค่ะกลายเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนไปทางสูงเช่นเดียวกันหลังจากที่ตัวเลขของ GDP เติบโตขึ้นถึง 5.3% ค่ะครับก็คือที่น่าสนใจเนี่ยนะคุณผู้ชมคือตัวเลข GDP จริงหรือว่า real GDP เนี่ยของรัสเซียนั้นเนี่ยนะก็คือไม่เอาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอยู่ที่ 3.6% ค่ะดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าถ้าจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมมาตรการที่ตะวันตกคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่เป็นผลนะเพราะคว่ำบาตรอย่างไรทำให้คนรัสเซียรวยขึ้นนะฮะรายได้ของคนรัสเซียเนี่ยจากอยู่ในระดับปานกลางตอนนี้กลายเป็นอยู่ในระดับสูงนะครับนี่เป็นค่าเฉลี่ยทั้งประเทศนะครับคุณผู้ชมครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับคุณผู้ชมครับว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นที่โรงงานผลิตอาวุธของ General Dynamics ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองแคมเดนรัฐอาคันซอทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงเช้าของวันที่3 กรกฎาคมนี่ฮะคุณผู้ชมดูภาพนี้ครับในช่วงแรกของการเกิดระเบิดนั้นเนี่ยโฆษกของบริษัทเนี่ยบอกว่ามันเป็นเหตุจากพลุไฟเท่านั้นแต่ภายหลังต้องออกมายอมรับนะครับว่าโกดังเก็บอาวุธและหัวรบของโรงงานนั้นเกิดระเบิดแต่ไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดนะครับว่าเกิดความเสียหายขนาดไหนและก็เพียงบอกว่าบริษัทนั้นให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สอบสวนเนี่ยอย่างเต็มที่ในเหตุการณ์ดังกล่าวและก็ถือว่านี่เป็นเหตุระเบิดเนี่ยครั้งรุนแรงและครั้งแรกที่เกิดขึ้นที่เมืองแคมเดนเบื้องต้นนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2 คนสูญหายอีก1 คนสำหรับโรงงาน General Dynamics ผลิตอาวุธหลายชนิดนะครับรวมทั้งหัวรบสำหรับจรวดเจเวลินซึ่งเป็นจรวดประทับบ่าชนิดพื้นดินสู่อากาศที่ผลิตส่งให้กับกองทัพยูเครนนอกจากนี้มีหัวรบเฮลไฟขีปนาวุธนำวิถียิงจากพื้นสู่จากอากาศสู่พื้นดินจรวดไฮราปืนคอและชิ้นส่วนสำหรับกระสุนปืนใหญ่ข้อมูลจากเพนทากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐเผยแพร่เมื่อวันที่3 กรกฎาคมนะครับบอกว่าสหรัฐนั้นจัดส่งเครื่องยิงจรวดเจเวลินจำนวน 10,000 เครื่องกระสุนปืนใหญ่ขนาด155 มิลลิเมตร3 ล้านลูกและก็ปืนคอไม่ระบุจำนวนให้กับยูเครนต้นปีที่ผ่านมานั้นเพนทากอนก็เปิดเผยนะครับสหรัฐนั้นจะเพิ่มการผลิตกระสุนปืนใหญ่จาก 28,000 ลูกเป็น 70,000 ลูกต่อเดือนในสิ้นปี 2567 แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยครับจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนการผลิตอาวุธที่จะมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นด้วยหรือไม่ครับ
พาคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความสัมพันธ์ค่ะระหว่างทางการรัสเซียแล้วก็ทางการจีนนะคะหลังจากที่ได้มีการประชุมสุดยอดผู้นำองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ผู้นำของจีนก็คือสีจิ้นผิงแล้วก็ผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยได้มีการพูดคุยหารือกันเรียกว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียอย่างปูตินเองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งที่สุดรวมไปถึงกลไกความร่วมมือต่างๆณวันนี้เองเป็นการผลักดันนโยบายท่ามกลางระเบียบโลกหลายขั้วด้วยความเท่าเทียมขณะที่สีจิ้นผิงนะคะบอกว่าตอนนี้จีนกับรัสเซียจำเป็นต้องมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของความซับซ้อนเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ด้วยแต่ถ้าเกิดว่ามองอีกหนึ่งด้านเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้แม้ว่ารัสเซียกับจีนนั้นกระชับความสัมพันธ์เป็นพันธมิตรกันอย่างแน่นแฟ้นแต่ว่าเรื่องของการขับเคี่ยวทางเศรษฐกิจการเมืองหรือว่าการขยายอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียกลางนั้นก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการที่หลายคนก็มองว่าอาจจะต้องใช้ความกระชับความสัมพันธ์หรือว่าการพูดคุยมากขึ้นด้วยค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ